ยักษ์ไทฟอนที่มาของพายุไต้ฝุ่นพายุไต้ฝุ่นที่เราคุ้นหูกันนะครับตามหลักแล้วเนี่ยมันคือชื่อเรียกของพายุหมุนเขตร้อนที่มีความเร็วลมสูงสุดแล้วทำไมเราถึงเอาคำว่าไต้ฝุ่นมาเรียกพายุแบบนี้ล่ะก็เพราะว่าเจ้าของชื่อของมันตัวจริงนะครับคือยักษ์จากตำนานกรีกและโรมันซึ่งมีฤทธิ์ร้ายกาจไม่แพ้กันเลยล่ะครับชื่อของมันก็คือเจ้ายักษ์ไทฟอนหรือไทซิอัสครับโดยไทฟอนเนี่ยเป็นคำที่พวกอาหรับรับไปจากกรีกลากความเชื่อเดิมของไทฟอนนั้นเชื่อว่ามันคืออสุรกายยักษ์แห่งพายุในบางพื้นที่ก็เรียกมันว่าเป็นยักษ์ภูเขาไฟบางตำนานเองก็ไม่นับว่าไทฟอนเป็นอสูรหรือยักษ์เลยนะครับแต่ถือว่าเป็นเทพเพราะเป็นลูกคนสุดท้องของไกอาเจ้าแม่ของแผ่นดินและทาทารัสหลุมอเวจีอะไรที่สิ้นสุดซึ่งมุดได้กันอีท่าไหนผมก็ไม่รู้จริงๆครับแต่ถือว่าทั้งสองเป็นเทพด้วยกันทั้งคู่ตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อลูกๆยักษ์ของไกอาต้องพ่ายแพ้ในมหาสงครามระหว่างเทพกับยักษ์ในสงครามใจแกนโตมาคีและโดนฆ่าตายทั้งหมดเจ๊ไกอาแกยังไม่ยอมแพ้ครับเจ๊แกกับทาทารัสเนี่ยถึงก่อนรัดฟัดเหวี่ยงปั๊มลูกขึ้นมาใหม่อีก1 คนได้ไหมเรียกคนหรือตนดีช่างมันเถอะครับซึ่งก็คือไทฟอนครับซึ่งเขาว่ากันว่าไทฟอนเนี่ยเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างคนและสัตว์และเป็นลูกที่แข็งแกร่งที่สุดของไกอาเลยละครับซึ่งพอฟังแล้วก็งงๆหน่อยๆไหมครับไหนว่าตอนแรกพ่อกับแม่เองเป็นเทพทั้งคู่ไงทั้งแผ่นดินและหลุมอเวจีไงเองออกมาเป็นลูกครึ่งคนและสัตว์ได้สงสัยต้องจับตรวจ DNA กันแล้วล่ะครับแต่ช่างมันเถอะครับตำนานกรีกก็อย่างนี้แหละ รูปลักษณ์ของยักษ์ไทฟอนนะครับมีมากมายหลายตำนานแล้วแต่ว่าคนเขียนเนี่ยจะจินตนาการเป็นยังไงแต่คอนเซปต์ส่วนใหญ่เนี่ยแกก็จะได้เป็นยักษ์ไม่ใช่ยักษ์ธรรมดานะครับแต่เป็นโคตรพ่องโคตรแม่งยักษ์เลยครับสูงใหญ่จรดฟ้าและยิ่งกว่าเป็นครึ่งคนครึ่งงูลำตัวใหญ่โตกว่าภูเขาแขนสองข้างยาวสุดลูกหูลูกตาขาสองข้างเป็นลำตัวงูขนาดใหญ่แล้วไข่นั้นไซส์จะขนาดไหนหนอ อย่าเพิ่งคิดไกลครับกลับมาก่อนลำตัวงูทั้งสองที่ขานะครับบิดม้วนและส่งเสียงขู่ฟ่อๆตลอดทางที่มันเคลื่อนที่และยิ่งกว่านั้นบนหัวของมันยังมีหัวงูงอกขึ้นมาอีก100 หัวมือทั้งสองแทนที่จะเป็นนิ้วก็แตกแขนงออกเป็นหัวมังกรนับร้อยโถแม่ชะม้อยเองเป็นตัวอะไรเนี่ยคิดภาพตามแล้วก็นึกไม่ออกโอ้ยโดยอวัยวะที่ดูจะเหมือนคนมากที่สุดของมันนะครับก็คือดวงตาครับแต่ก็ยังไม่วาย เป็นแบบเรืองแสงแดงดังไฟมองไปทางไหนไฟก็ลุกกันไปเป็นทางปากก็ยังไม่วายพ่นไฟออกมาได้อีกนะครับไทฟอนนั้นมีหูแหลมมีเขาดกหนาตำนานว่าใครได้เห็นมันเนี่ยต่างก็หวาดกลัวจับใจกันทั้งนั้นเลยละครับอย่าว่าแต่เห็นเลยครับแค่คิดภาพตามเนี่ยก็ปวดหัวแล้วครับ วีรกรรมของไทฟอนนะครับนั้นมีมากมายหลายกระบุงเลยแหละครับแต่ที่ชุดใหญ่ไฟกระพริบก็คือการท้าทายซูดในการปกครองจักรวาลครับจนเกิดเป็นมหาสงครามไทฟอนซึ่งถ้าตอนนั้นเนี่ยซูดด้องแดงไปแล้วก็ป่านนี้ไทฟอนคงเป็นผู้ปกครองเทพและมนุษย์แล้วล่ะครับโดยสงครามนั้นนะครับเริ่มขึ้นเมื่อไทฟอนต้าต่อนยอนมากดออดหน้าขุนเขาแห่งโอลิมปัสอันเป็นบ้านของเหล่าเทพทั้งหลาย ความใหญ่ชิบหายและร่างกายสยดสยองของมันนะครับทำให้เหล่าเทพตกใจกลัวกันล้นลานผ่านแปลงกายหนีกระจายหายเตลิดไปจนถึงอียิปต์อพอลโลแปลงเป็นเหยี่ยวเฮอร์มิสแปลงเป็นนกไอบิสแอร์เลสเป็นปลาอาร์เทมิสเป็นแมวไดโอนิซัสเป็นแพะเรียกได้ว่ามีสัตว์อะไรเนี่ยแปลงกันไปทั้งหมดเลยครับมีสุขร่วมสุขมีทุกข์กูหายกันหมดยกเว้นก็แต่เทพีอาทีนาซึ่งอยู่ต่อสู้เคียงข้างมหาเทพซูดนั่นแหละครับซูดนั้นเรียกพลังคว้างสายฟ้าลงมาอย่างแรงเลยครับจนพื้นดินสวรรค์สายน้ำทะเลสองเราเหมารวมทั้งโลกแม่งเลยแล้วกันครับสั่นสะเทือนเรือนลั่นฝ่ายไทฟอนเองก็พ่นไฟสู้อู้หูหนูสู้ได้ว่าแล้วพอได้จังหวะซูดแกก็กระโดดจากเขาโอลิมปัสเข้าตีเข่าใส่ไทฟอนจัดการเผาหัวใหญ่ๆของไทฟอนด้วยสายฟ้าจนร่างของมันล้มลงไปกองกับพื้นแขนขาแตกออกจากร่างทำให้พื้นดินส่วนใหญ่ไม่เกียมจากไฟของไทฟอนจบภาคหนึ่งแน่ละครับขนาดละครยังรีเมคแล้วรีเมคอีกได้ฉะนั้นตำนานกรีกจะมีอีกหลายๆภาคบ้างไม่ได้เลยครับว่าแล้วเราก็มาดูศึกไทฟอนกันอีกหลายๆเวอร์ชั่นกันดีกว่าภาคนี้เขียนโดยอพอลโลโดรัสแกเล่าว่า
ซูดนั้นระดมขว้างขวานใส่ฟ้าใส่ไทฟอนก่อนจะเข้าประชิดตัวและเงื้อเขียวฟาดใส่ไทฟอนได้ไทฟอนนั้นบาดเจ็บหนีไปยังภูเขาคาซิออสซูดก็ตามดันด้นไปอีกแต่คราวนี้ซูดพลาดครับโดนไทฟอนใช้ขาที่เป็นงูตวัดรัดตัวไว้และเสยเขี้ยวจากซูดมาได้ทันใดนั้นไทฟอนจึงได้ใช้เขี้ยวตัดเส้นเอ็นมือและเท้าของซูดออกซูดง่อยแดกทันทีครับเฮ้ยโดยแบกร่างของซูดนั้นกลับไปถิ่นไซฟอนในซิซิเลียโอ้ยชื่อแม่งยากเหลือเกินแล้วสั่งให้นางงูเดลฟีนคอยเฝ้าซูดไว้ส่วนเอ็นมือเอ็นเท้าของซูดนั้นไทฟอนเอาไปซ่อนไว้ใต้หนังหมีใช่ครับใต้หนังหมีพี่ครับนั่นมันเอ็นเทพเจ้านะโว้ยแล้วพี่ก็เพิ่งสู้กันมาแบบทำไมพี่ไม่หาที่ซ่อนที่มันดีกว่านั้นเล่าแต่ช่างมันเลยครับซึ่งความมักง่ายนี่เองครับจึงถูกแก้ไขได้ง่ายๆโดยเทพเฮอร์มิสและเอจิแพนแอบไปขโมยเอ็นของซูดกลับมาได้แล้วใส่ให้ซูดทำให้ซูดกลับมามีเรี่ยวแรงอีกครั้งและออกไปล้างแค้นได้ผมเหนื่อยใจกับกรณำพวกนี้จริงๆจบภาค2ต่อกันมันยังมีอีกรีเมคนึงครับอลังกว่าเก่าเล่าโดยนอนนัดเมื่อได้เส้นเอ็นซูดมาแล้วเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมครับพากลับลังตัวเองแต่วิธีการช่วยนั้นเปลี่ยนไปโดยได้เทพแคทมัดปลอมเป็นคนเลี้ยงแกะแล้วเป่าปีให้สนอเลาะหูถึงดึงดูดไทฟอนเข้าไปทีนี้ไทฟอนนะครับก็หลงกลมานั่งฟังแคทมัดเป่าปีเพลินซึ่งแคทมัดเองเนี่ยก็ดูทีท่าว่าไทฟอนคงจะชอบมากแคทมัดเลยเอ่ยปากบอกว่าถ้าเจ้าชอบเสียงปีข้าแล้วเนี่ยเจ้าต้องลองฟังเสียงพิณข้าซะก่อนแต่ประเดี๋ยวนะสายพิณของข้าเนี่ยขาดซะหมดแล้วหากได้เส้นเอ็นของมหาเทพซูดเนี่ยพิณของข้าคงจะดีดได้ไพเราะเพราะหูกว่าพิณไหนๆว่าแล้วอีไทฟอนก็หลงกลเอาเอ็นเทพซูดมาให้คนเลี้ยงแกะซะอย่างนั้นนี่มึงโง่หรือมึงโง่ครับเนี่ยสู้กันแทบตายเสือกอยากฟังคอนเสิร์ตซะอย่างนั้นและก็แน่นอนครับก่อนที่จะเอาเอ็นใส่พิณแคทมัดก็แอบสลับเอาเอ็นอื่นมาใส่และให้เทพเอาเอ็นไปคืนซูดกว่าที่ไทฟอนจะรู้ตัวซูดก็กลับมาแล้วครับแน่นอนครับว่าซูดก็ล้างแค้นได้แถมยังยกภูเขาไฟเอ็ดนาไปทับร่างของไทฟอนฝังมันไว้ที่นั่นอีกจนทำให้ชาวกรีกเชื่อว่าภูเขาไฟเอ็ดนาสั่นสะเทือนเมื่อไหร่นั่นก็คือไทฟอนเมื่อยพลิกตัวนั่นเองครับความจริงตำนานของไทฟอนนะครับยังมีอีกมากมายหลากหลายเลยครับแต่ผมว่าแม่งจะเกินจินตนาการมากเกินไปละเอาเป็นว่าคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับไม่งั้นจะแช่งให้ไทฟอนมาชอนชัยบ๊ายบายครับ